วัสดีค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ขั้นตอนในการเตรียมอาหารทางสายให้อาหารกันค่ะสำหรับอาหารทางสายให้อาหารนี้เตรียมมาจากอาหารทั้ง5หมู่ในปริมาณที่เหมาะสมหลังจากนั้นก็มาทำให้สุกและปั่นให้ละเอียดเพื่อไม่ให้สายให้อาหารเกิดการอุดตันนะคะถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเราจะมาเริ่มต้นกันที่อุปกรณ์ในการเตรียมอาหารทางสายให้อาหารกันค่ะเครื่องปั่นควรเลือกเครื่องปั่นที่มีกำลังวัตต์ตั้งแต่600ถึง 1,000 วัตต์และสามารถปรับความเร็วได้หลายระดับเครื่องชั่งหรือเครื่องชั่งดิจิตอลขนาด1กิโลกรัมหรือความละเอียดอย่างน้อย10กรัมกระชอนตาถี่สแตนเลสควรเลือกขนาดตาถี่ที่สามารถใช้บดข้าวเด็กได้ถ้วยตวงที่มีขีดบอกปริมาตรขนาด500ถึง 1,000 ซีซีหม้อต้มอาหารทัพพีสแตนเลสมีดเขียงถุงบรรจุอาหารทางสายให้อาหารที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วช้อนตวงกรวยพลาสติกใช้สำหรับกรอกอาหารเลือกขนาดที่สามารถใช้กับถุงบรรจุอาหารทางสายให้อาหารได้สุดท้ายค่ะจะเป็นพวกหมวกถุงมือและหน้ากากอนามัยสำหรับการเตรียมอาหารทางสายให้อาหารจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยและความสะอาดเป็นพิเศษค่ะจะมีข้อควรปฏิบัติอย่างไรบ้างเราไปชมกันเลยค่ะภาชนะและอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาหารทางสายให้อาหารต้องลวกในน้ำที่ต้มเดือดแล้วพักเอาไว้เป็นเวลาอย่างน้อย15นาทีค่ะก่อนที่เราจะนำมาเตรียมอาหารผู้ประกอบอาหารทางสายให้อาหารต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะคะหลังจากนั้นก็สวมหน้ากากอนามัยและสวมถุงมือด้วยค่ะทำการชั่งตวงส่วนประกอบและเครื่องปรุงต่างๆทุกครั้งค่ะเพื่อให้ผู้ป่วยได้รับพลังงานและสารอาหารต่างๆตามแผนการรักษาของแพทย์ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเราขอสาธิตการทำอาหารทางสายให้อาหารที่ให้พลังงาน 1,000 แคลอรี่ต่อปริมาณ 1,000 ซีซีซึ่งใช้สำหรับผู้ป่วย 1 วันวัตถุดิบที่ว่านี้จะมีอะไรกันบ้างเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะวัตถุดิบที่ใช้ในสูตรอาหารทางสายให้อาหารสำหรับวันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะเริ่มต้นกันที่ขนมปัง75 กรัมหรือจำนวน3แผ่นมาต่อกันที่ฟักทองปอกเปลือกหั่นขนาด1นิ้วคูณ1นิ้วจำนวน120กรัมหรืออาจจะใช้แครอทแทนก็ได้นะคะมะละกอสุกหั่นขนาด1นิ้วคูณ1นิ้วจำนวน100กรัมหรือเราอาจจะใช้กล้วยน้ำว้าแทนก็ได้นะคะแต่ต้องนำแกนกลางออกเลือกใช้เฉพาะเนื้อกล้วยเท่านั้นค่ะใบผักกวางตุ้งจำนวน100กรัมหรืออาจจะใช้เป็นผักชนิดอื่นๆแทนก็ได้นะคะอย่างเช่นใบผักกาดขาวใบผักบุ้งใบตำลึงใบโป๋ยเล้งใบคะน้าแต่ต้องเลือกใช้ส่วนที่มีก้านน้อยที่สุดค่ะไข่ไก่เบอร์2จำนวน1ฟองเนื้อปลาดิบจำนวน150กรัมซึ่งจะใช้เป็นเนื้อปลาสดชนิดใดก็ได้ค่ะหรืออาจจะเปลี่ยนเป็นใช้เนื้ออกไก่หรือเนื้อหมูไม่ติดมันแทนก็ได้ค่ะต่อไปเป็นน้ำต้มสุกต่อกันด้วยน้ำตาลทราย50กรัมแต่มีข้อควรระวังนะคะกรณีผู้ป่วยเบาหวานจะใช้น้ำตาลฟรุกโตสแทนปริมาณน้ำตาลทรายบางส่วนเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดแต่จะไม่ใช้น้ำตาลฟรุกโตสแทนน้ำตาลทรายทั้งหมดค่ะเพื่อป้องกันระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์สูงผิดปกตินั่นเองส่วนน้ำมันที่ใช้ควรใช้น้ำมันถั่วเหลืองหรือน้ำมันรำข้าวจำนวน4ช้อนชาค่ะและควรหลีกเลี่ยงการใช้น้ำมันหมูหรือน้ำมันปาล์มนะคะส่วนประกอบสุดท้ายของเราในวันนี้คือเกลือป่นจะใช้จำนวน4กรัมค่ะที่สำคัญต้องปรึกษานักโภชนาการก่อนทุกครั้งก่อนการปรับเปลี่ยนปริมาณวัตถุดิบเพื่อให้ผู้ป่วยได้รับอาหารตามแผนการรักษาของแพทย์นะคะเมื่อเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างพร้อมแล้วเราจะไปต่อกันที่ขั้นตอนการทำอาหารทางสายให้อาหารกันเลยค่ะสำหรับขั้นตอนการทำอาหารทางสายให้อาหารเราจะมาเริ่มต้นขั้นตอนแรกโดยการนำวัตถุดิบที่เตรียมไว้ทั้งหมดต้มในน้ำเดือดโดยใช้ปริมาณ600ซีซีค่ะเริ่มใส่วัตถุดิบที่สุกยากก่อนลงไปเริ่มต้นกันที่ฟักทองต่อกันด้วยกวางตุ้งและเนื้อปลาสดตามลำดับหลังจากนั้นก็ใส่ไข่ไก่ลงไปต้มจนไข่ขาวสุกนะคะแล้วค่อยๆใส่น้ำตาลน้ำมันเกลือและขนมปังเป็นลำดับสุดท้ายค่ะคนให้เข้ากันเสร็จแล้วก็พักไว้ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนำวัตถุดิบที่ต้มสุกแล้วมาพักไว้จนอุ่นค่ะที่เราต้องพักให้อุณหภูมิลดลงก็เพื่อป้องกันโถแตกนะคะแนะนำให้คุณผู้ชมใช้อุปกรณ์กดที่เนื้อฟักทองดูนะคะถ้าเนื้อฟักทองมีลักษณะนิ่มแบนและแยกออกจากกันได้ง่ายก็แสดงว่าฟักทองสุกเปื่อยดีแล้วค่ะหลังจากนั้นค่ะก็นำวัตถุดิบมาปั่นด้วยความเร็วต่ำสุดประมาณ1นาทีแล้วทำการเพิ่มความเร็วขึ้นปั่นต่อประมาณ3นาทีจากนั้นก็ปรับความเร็วไปที่ความเร็วสูงสุดแล้วทำการปั่นต่ออีกประมาณ2นาทีจนเนื้อละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันค่ะเมื่อสังเกตเห็นส่วนประกอบต่างๆเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะก็ให้ปรับความเร็วกลับมาจนถึงระดับต่ำสุดและก็ปิดเครื่องปั่นค่ะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะเราจะเทอาหารทางสายให้อาหารที่ได้จากโถปั่นมากรองผ่านกระชอนตาถี่ลงในเหยือกตวงที่บอกปริมาตรให้เหลือปริมาตรกากอาหารที่กรองได้น้อยที่สุดซึ่งไม่ควรเกิน1ช้อนโต๊ะหรือ1ช้อนกินข้าวกรณีมีกากเหลือมากกว่า1ช้อนกินข้าวให้นำกลับไปปั่นใหม่อีกครั้งค่ะมิฉะนั้นอาหารทางสายให้อาหารที่ได้จะไม่ได้พลังงานตรงตามสูตรที่แพทย์กำหนดไว้และในกรณีที่ปริมาณที่ได้หลังจากการกรองไม่ตรงตามที่แพทย์กำหนดให้เติมน้ำต้มสุกลงไปให้ได้ปริมาณตามที่ต้องการคือ 1,000 ซีซีตามสูตรและควรมีลักษณะเหลวและไหลได้คล้ายน้ำนมซึ่งเป็นลักษณะที่ดีของอาหารทางสายให้อาหารค่ะเนื่องจากเราจะเตรียมอาหารทางสายให้อาหารเพียง1ครั้งใช้สำหรับผู้ป่วย1วันเท่านั้นนะคะจะมีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะที่เราจะมาเรียนรู้ถึงการบรรจุและการเก็บรักษาอาหารทางสายให้อาหารอย่างถูกวิธีจะมีขั้นตอนอย่างไรเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับขั้นตอนการบรรจุอาหารทางสายให้อาหารนั้นทำได้โดยนำอาหารทางสายให้อาหารที่ได้ทำการบรรจุลงในถุงบรรจุอาหารทางสายให้อาหารที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วตามปริมาณที่ต้องการโดยแบ่งเป็นมื้อๆให้ครบตามจำนวนมื้อที่กำหนดเมื่อบรรจุอาหารได้ตามที่กำหนดแล้วให้ปิดฝาทันทีค่ะเพื่อป้องกันการปนเปื้อนสำหรับขั้นตอนการจัดเก็บอาหารทางสายให้อาหารก่อนที่เราจะนำอาหารทางสายให้อาหารที่บรรจุลงถุงแล้วไปจัดเก็บนั้นจะต้องทำการพักให้พออุ่นก่อนนะคะแต่ไม่ควรเก็บในช่องแช่แข็งหรือฝาตู้เย็นนะคะเนื่องจากอุณหภูมิไม่คงที่จะทำให้อาหารเสื่อมคุณภาพได้ง่ายและที่สำคัญค่ะอาหารที่เตรียมต้องใช้ให้หมดภายใน24ชั่วโมงหลังจากการปั่นเสร็จค่ะก่อนจะนำอาหารทางสายให้อาหารนี้ไปใช้ในแต่ละครั้งจะขาดขั้นตอนสำคัญขั้นตอนนี้ไม่ได้เลยละค่ะนั่นก็คือขั้นตอนการอุ่นอาหารทางสายให้อาหารค่ะสำหรับวิธีการอุ่นอาหารทางสายให้อาหารนั้นคือการแช่ในน้ำอุ่นโดยน้ำที่ใช้จะต้องเป็นน้ำร้อนที่มีอุณหภูมิ100องศาเซลเซียสแล้วตั้งทิ้งไว้10นาทีให้อุณหภูมิลดลงอยู่ที่ประมาณ75องศาเซลเซียสจากนั้นนำถุงอาหารลงไปแช่ในน้ำอุ่นดังกล่าวนาน20นาทีค่ะแต่ก่อนที่จะนำอาหารไปให้แก่ผู้ป่วยควรตรวจสอบอุณหภูมิให้เหมาะสมเสียก่อนสามารถทดสอบได้โดยการนำถุงอาหารมาแตะที่หลังมือหากรู้สึกอุ่นพอทนความร้อนได้ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะเพราะถ้าร้อนจนเกินไปจะทำให้ระบบทางเดินอาหารของผู้ป่วยเกิดการระคายเคืองได้ค่ะที่สำคัญค่ะห้ามอุ่นอาหารทางสายให้อาหารโดยตรงกับเตาไฟหรืออุ่นในไมโครเวฟค่ะเพราะจะทำให้คุณค่าของอาหารเสียไปได้นะคะนอกจากนี้ก่อนนำอาหารไปให้แก่ผู้ป่วยทุกครั้งให้สังเกตอาหารโดยการดมกลิ่นถ้าพบความผิดปกติให้ทิ้งทันทีเลยค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของขั้นตอนในการเตรียมอาหารทางสายให้อาหารที่เรานำมาสาธิตให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะหากคุณผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์02-310-3000หรือจะโทรมาที่หมายเลข1719ติดต่อณโภชนาการก็ได้นะคะหวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านสามารถจะเรียนรู้ขั้นตอนต่างๆได้อย่างเข้าใจและนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ